ตุประกาศหนาวแรงคลื่นลมแรงสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่15ธันวาคม2565มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะจากที่เราได้ร่วมกันติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าพบว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจะเข้ามาส่งผลกระทบในบริเวณประเทศไทยของเราซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนถึงอิทธิพลของมวลอากาศเย็นดังกล่าวในขณะที่บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นอีกครั้งรวมทั้งจะมีคลื่นลมแรงเกิดขึ้นอีกด้วยโดยรายละเอียดการแจ้งเตือนดังกล่าวจะเป็นเช่นไรอีกทั้งไปติดตามดูกันว่าลักษณะอากาศในวันนี้จะหนาวร้อนหรือฝนอย่างไรบ้างไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีอากาศหนาวจัดบางพื้นที่รวมทั้งจะมีน้ำค้างแข็งบางแห่งด้วยเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนไปจนถึงวันที่16ธันวาคม2565โดยส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 18-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนในบริเวณภาคใต้วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนลดน้อยลงโดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 20-40 ของพื้นที่โดยพื้นที่ที่มีฝนตกหนักส่วนมากอยู่ในบริเวณตอนล่างของภาคเนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันโดยในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้าตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรจากนั้นในช่วงวันที่ 17-20 ธันวาคม 2565 ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยฉบับที่2ลงวันที่15ธันวาคม
2565 โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 6-8 องศาเซลเซียสบริเวณพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุด 10-18 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 2-10 องศาเซลเซียสสำหรับภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียสขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันมีกำลังแรงโดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรส่วนบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วยชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2565 จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ